ดีครับผมชื่อดอนนะครับชื่อจริงธนพลทิพย์เดชนะครับเป็น Network Engineer จากบริษัท EasyNet Thailand นะครับผมวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับการจับสัญญาณ Wi-Fi นะครับสำหรับลูกบ้านนะครับที่ต้องการจะใช้งาน Wi-Fi อินเทอร์เน็ตที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่ทางเราได้ติดตั้งไว้นะครับผมนะครับโดยตอนนี้ผมจะมีโทรศัพท์นะครับมาลองใช้งานให้ทุกท่านได้ดูนะครับผมอันนี้จะเป็น Android นะครับการใช้งานง่ายๆครับท่านก็เข้าไปที่การเลือก Wi-Fi นะครับผมครับการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับแล้วก็เลือก Wi-Fi นะครับจะเห็นว่ามีหลายชื่อนะครับมีหลายชื่อมากเลยในการเลือก Wi-Fi นะครับโดยปกติแล้วนะครับสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยก็เราจะตั้งชื่อเป็นหอพักนะครับตามด้วย FL 1-1คืออะไรหมายความว่าFL1 หมายถึงชั้น1ถ้าท่านอยู่ชั้น2ก็จะเป็น FL2 นะครับผมตัวขีดท้ายคือโซนที่1โซนที่2หรือโซนที่3ท่านอยู่โซนไหนสามารถดูได้ที่ตัว Access Point ที่อยู่หน้าห้องท่านนะครับจะมีตัว Label ที่เราทำไว้แปะให้อยู่นะครับหรือในกรณีที่ท่านไม่แน่ใจท่านมาดูสัญญาณก็ได้ครับว่าชื่อสัญญาณไหนที่มีความเข้มของสัญญาณสูงสุดให้เลือกอันนั้นนะครับจะเห็นว่าในโทรศัพท์ผมเนี่ยจะมี1-1อยู่2ชื่อแต่ชื่อต่อท้ายเนี่ยจะเป็น 1-1-5G นะครับซึ่งจะเป็นช่องสัญญาณใหม่นะครับเป็นแบรนด์ 5G นะครับซึ่งสามารถทำความเร็วได้เร็วกว่า 2G นะครับถ้าอุปกรณ์ท่านใดสามารถมองเห็น 5G นะครับก็ให้เลือกจับเป็น 5G ได้เลยครับนี่นะครับนี่ครับแค่จับสัญญาณนะครับแล้วก็ลองใช้งานดูได้ครับก็กรอก username กับ password ตามที่คลิปที่เคยได้สอนไว้นะครับผมการเลือกช่องสัญญาณที่ใกล้ที่สุดจะช่วยท่านได้รับความเร็วอินเทอร์เน็ตที่เร็วขึ้นนะครับใช้งานได้ดีขึ้นนะครับพยายามอย่าไปจับตัวที่อยู่ไกลหรือตัวที่อยู่ต่างชั้นนะครับผมไม่งั้นจะทำให้ได้ช้าลงครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ